แย่งอะไรกัน ให้พี่เล่นด้วย อย่าแย่งกัน อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันลูกเล่นด้วยกันน่ะเห็นไหมล่ะอุ๊ยอย่าทำกันลูกอย่าทำพี่ไนท์พี่ไนท์ยังนั่งไม่ค่อยเก่งเลยอย่าทำพี่ไนท์อุตส่าห์นั่งได้แล้วเนี่ยเล่นด้วยกันไม่ดุกันหรอกลูกเอาให้น้องเล่นด้วยลูกอย่าทะเลาะกันเล่นด้วยกันลูกไม่ทะเลาะหรอกไม่ทะเลาะกันนะรักกันนะลูกแบ่งพี่เล่นด้วยนั่นเขาจับตรงไหนก็จะไปจับกับเขาเล่นด้วยกันอย่าแย่งกันลูกทำดีๆแนมให้พี่เล่นด้วยแนมให้พี่เล่นด้วยสิดูหน้าบอกป๊าซื้อให้2 อันนะไม่ซื้อหรอกแบ่งกันเล่นนะบอกป๊าน้องไม่เอา2 อันหรอกน้องจะแบ่งกันเดี๋ยวก็เบื่อแล้วป๊าโอ้มา